ครั้งที่แล้วนะครับต่อเขียงเอาไว้กิ่งเล็กๆก็ได้ยอดแล้วนะครับยอดเนี่ยเราจะตัดได้ประมาณให้มันใหญ่ได้ประมาณครึ่งหนึ่งเวลาตัดเฉียงเราจะตัดเฉียงหรือตัดตรงดีนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะตัดลักษณะที่ผมเก็บนะครับผมจะให้ด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะครับแล้วก็หัวเขียงของเราเนี่ยทางด้านหลังนี่จะสูงกว่าด้านนี้นิดนึงนะครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันเรามาติดตามต้นมะสังกันนะครับต้นนี้ผมทำคลิปไว้สักประมาณเดือนกรกฎาคมปี 2023 นะครับก็ประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วนะครับที่ต่อเขียงไว้นะครับวันนี้มาติดตามดูครับว่าต้นนี้ครั้งที่แล้วเราทำอะไรไว้ความเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรบ้างติดตามมาครับจากครั้งที่แล้วนะครับปลูกเป็นต้นไว้แล้วก็ต่อยอดนะครับต่อยอดเอาไว้ก็เกือบปีนะฮะเขียงก็จนจะได้แล้วนะครับหรือเราจะเรียกกันว่าต่อเขียงต่อยอดนะครับเป็นศัพท์เฉพาะเล่นบอนไซนะครับเราจะรู้กันนะฮะก็อันนี้สภาพก็ยังดีอยู่ถ้าใช้เป็นพวกไม้ไผ่หรืออะไรเนี่ยมันจะหักนะครับพออยู่ไปนานๆนะฮะสัก4-5 เดือน 5-6 เดือนถ้าเป็นไม้ไผ่อะไรพวกนี้จะหักผมก็เลยใช้ไอ้นี่เป็นรางสายไฟนะฮะมีอยู่ก็เก็บมาใช้หรือใช้ท่อ PVC นะฮะจะไม่ผุนะฮะก็ใช้งานได้ดีประมาณปีหนึ่งที่ผ่านมานะถือว่าค่อนข้างช้าเพราะว่าเราเลี้ยงอยู่ในกระถางขนาดนี้นะฮะกระถางหมักไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็บางครั้งปุ๋ยไม่ค่อยได้ให้นะครับต้นนี้จากครั้งที่แล้วนะครับต่อเขียงเอาไว้กิ่งเล็กๆก็ได้ยอดแล้วนะครับยอดเนี่ยเราจะตัดได้ประมาณให้มันใหญ่ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของด้านล่างนะครับอันนี้เราจะเรียกกันว่าต่อยอดนะครับหรือต่อไม้หัวเขียงบริเวณนี้เราจะเรียกว่าไม้หัวเขียงนะครับพอมันแตกมาเราตั้งยอดแล้วเรียกว่าการตั้งยอดต่อยอดต่อเขียงที่1นะฮะนี้หัวเขียงเนี่ยคือการต่อครั้งที่1นะครับเมื่อเราต่อได้ใหญ่เลี้ยงช่วงนี้ใหญ่ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของด้านล่างเราก็จะตัดนะครับแต่เนี้ยยังเล็กไปนิดนึงนะครับยังเล็กไปนิดนึงก็จะยังไม่ตัดในวันนี้นะครับจะตัดที่ไม่ต้องการออกก่อนนะครับกิ่งที่อยู่ด้านล่างพวกนี้นะครับมีรากเส้นนี้เส้นหนึ่งนะฮะเส้นนี้เส้นหนึ่งเราสามารถดึงมาจัดรากได้นะครับนี้นะฮะเดี๋ยวดึงมาจัดรากเราก็จะได้รากอีกเส้นหนึ่งนะครับผมใช้ลวดนะครับรากเขาจะขดเข้าไปนะครับขดเข้าไปด้านในก็ใช้ได้หลายวิธีนะครับเอาใช้ดินอุดก็ได้นะครับใช้ดินอุดช่วยก็ได้นะฮะนี่ผมใช้ลวดครับงอด้านหนึ่งเกี่ยวกับรากด้านนี้ไว้นะครับแล้วก็เขาควรจะเหยียดยาวออกมานะครับคุยแต่งหน่อยใช้ดินช่วยได้นะครับเอาดินอัดช่วยเข้าไปถ้าเราไปตัดรากเส้นนี้ออกนะครับรากเส้นนี้จะไม่โตอีกแล้วนะครับถ้าเราต้องการให้รากเส้นนี้โตเราจำเป็นต้องปล่อยรากเส้นนี้เอาไว้นะครับให้รากเส้นนี้โตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะจัดรากเขาแล้วเราต้องการเลี้ยงให้โตอย่าไปตัดนะครับเหมือนกิ่งเลยนะครับถ้าเราไปตัดกิ่งแล้วกิ่งนั้นจะไม่โตอีกเพราะฉะนั้นรากเส้นนี้เราจำเป็นต้องเลี้ยงเอาไว้ไม่ตัดออกนะครับผมจะรื้อดินเพื่อให้รากเขาแผ่ออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ถ
ผมใช้ลวดเป็นตัวบังคับเขานะครับทำเป็นตัวยูแล้วกดบังคับลากเอาไว้นะครับแล้วอัดดินลงไปให้แน่นนะฮะอนาคตรากเส้นนี้ก็จะโตขึ้นมาอีกนะครับโดยที่เราจะไม่ตัดเขานะฮะเราก็จะได้รากส่วนที่ขาดไปแล้วก็จะได้รากเส้นนี้สมบูรณ์ขึ้นครับส่วนด้านข้างนะครับรากเส้นที่ยาวๆนะครับเส้นนี้ตัดไปแล้วนะครับตัดไปแล้วนะฮะถ้าเรากลบดินเอาไว้เนี่ยเขาก็จะแตกรากฝอยออกมาอีกนะครับเส้นนี้จะยาวเกินไปนะครับมันจะช่วงที่รากมันยาวเกินไปเนี่ยถ้าเราไปใส่กระถางบอนไซนะครับมันจะค้ำกระถางนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตัดให้มันสั้นนะครับโดยทั่วไปแล้วก็จะประมาณความกว้างของลำต้นเขาหรือประมาณครึ่งหนึ่งหรือตามความเหมาะสมนะครับผมก็จะตัดประมาณนี้นะครับตัดเส้นนี้ทิ้งแล้วก็เอาดินกลบไว้ครับแล้วเมื่อเส้นนี้มีรากแข็งแรงเราค่อยมาตัดเส้นอื่นต่อไปนะครับเพราะตอนนี้รากฝอยก็ไม่หากินอยู่ตรงปลายนะครับตรงปลายรากฝอยพวกนี้นะครับไปตัดพร้อมกันทีเดียวทั้งหมดไม่ได้นะครับเพราะว่าต้นไม้รากฝอยเขาอยู่ด้านปลายนะครับเพราะฉะนั้นต้องตัดไล่ไปทีละเส้นนะฮะนี้ตัดไปแล้วนี้ตัดไปแล้วนะครับอันเนี้ยตัดไปแล้วมีรากฝอยแล้วครับอันนี้มีรากฝอยออกมาแล้วเส้นนี้ตัดไปแล้วรากฝอยยังไม่มาแต่เดี๋ยวตัดเส้นนี้ต่อได้นะครับตัดรากออกไปนะครับแล้วก็กบปลายเอาไว้เขาจะออกรากฝอยให้เรานะครับรากฝอยเขาก็จะแตกมา2เส้นนะครับก็เหมือนเป็นการทดรากอีกนะครับทดไปนะครับในอนาคตเขาจะแตกรากฝอยออกมาอีก2เส้นนะครับทายาทิ้งไว้หน่อยนะครับแล้วปล่อยให้แห้งแล้วเราค่อยกลบดินไว้นะครับด้านนี้เข้าลวดกิ่งเอาไว้น่าจะเป็นกิ่งหนึ่งที่คัดเอาไว้จากเที่ยวที่แล้วนะครับกิ่งที่เราไม่ต้องการเอาออกไปก็จะเห็นโครงสร้างชัดเจนขึ้นบริเวณด้านบนนะครับกิ่งที่เราไม่ต้องการก็เอาออกไปก็ได้นะครับเกะกะช่วงที่เราต่อยอดหรือต่อเขียงนะครับเคยมีคำถามว่าเราจะเก็บกิ่งด้านข้างเอาไว้หรือเราจะตัดออกส่วนใดจะทำให้บริเวณยอดเนี่ยโตเร็วดีนะครับอันนี้ก็มีอยู่หลายวิธีคิดนะครับบางคนก็บอกว่าปล่อยไปเลยและเลี้ยงแต่ตรงปลายไว้บริเวณด้านนี้ตัดทิ้งให้หมดยอดก็จะโตไวหรือบางคนก็บอกว่าเก็บกิ่งเอาไว้มันก็จะโตไวดีเพราะว่ามันต่างคนต่างมาเลี้ยงบางคนบอกว่ามาเลี้ยงเยอะโตช้าอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับว่าจะต้องปล่อยไว้กิ่งด้านข้างนี่ต้องปล่อยไว้หรือตัดออกถึงจะเร็วนะครับอันนี้ผมยังไม่เคยทำการจดบันทึกไว้นะครับว่าอย่างไหนดีกว่ากันนะครับแต่ในที่นี้ผมจะตัดออกก่อนนะครับเราจะได้เห็นโครงสร้างของไม้ที่ชัดเจนขึ้นในการถ่ายทำนะครับแต่ถ้ายอดตรงนี้เรายังไม่ได้ยอดยังไม่ได้เขียงนะครับเราจะยังไม่ตัดตรงปลายออกนะครับตรงปลายต้องเก็บเอาไว้นะฮะถ้าเราตัดปลายออกจะทำให้ไม้เนี่ยโตช้าอันนี้ถ้าเราไปตัดยอดโตช้าแน่นอนนะครับก็จะเห็นโครงสร้างชัดเจนขึ้นนะครับด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะครับเป็นด้านหน้าไม้นะโครงสร้างเก่าแก่ดีนะครับก็จะเก็บเขียงเล็กน้อยนะครับคือแต่เดิมเราตัดตรงนะครับก็มีคำถามอีกเช่นกันว่าเวลาตัดเขียงเราจะตัดเฉียงหรือตัดตรงดีนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะตัดตรงแล้วผมค่อยมาเก็บทีหลังนะครับเก็บบริเวณปลายหัวเขียงออกเล็กน้อยนะครับถ้าเราตัดเฉียงบางคนตัดเฉียงมาเนี่ยแผลมันจะอมไม่สวยนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำให้ไม้โตเร็วขึ้นนะครับอมเร็วขึ้นไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าพ
พื้นที่หน้าตัดถ้าเราตัดเฉียงพื้นที่หน้าตัดก็เยอะอยู่ดีนะครับอันนี้มันพื้นที่หน้าตัดน้อยแล้วเรามาเก็บออกเล็กน้อยนะครับหัวเขียงมันจะดูสวยกว่านะครับมะสังเป็นไม้ที่เปลือกหนานะครับเปลือกของเขาเนี่ยนะครับที่จะเดินมาหุ้มหัวเขียงเนี่ยค่อนข้างหนานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเผื่อไว้หน่อยหนึ่งเก็บเผื่อในที่นี้หมายความว่าเราจะต้องเก็บให้บุ๋มลงไปเผื่อลงไปนิดนึงเพราะว่าเปลือกเขาเดินขึ้นมาเนี่ยมันจะหนาขึ้นมาอีกถ้าเราเก็บไว้บางเกินไปพอเปลือกขึ้นมาอมเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยบางครั้งเราเรียกว่ามันบวมยอดจะดูบวมนะครับอยู่ที่ชนิดของต้นไม้นะครับอันนี้มะสังเนี่ยเขาจะต้องเผื่อไว้หน่อยนะครับเวลาเราใช้ตัวครีมปากนกแก้วเก็บเขาก็จะได้บุ๋มธรรมชาติไปเลยนะครับเขาจะดูบุ๋มเป็นธรรมชาติใหม่ๆอาจจะดูเหมือนเยอะเกินไปนะครับแต่ว่าเมื่อเนื้อไม้เดินแล้วเนี่ยมันจะพอดีนะครับอันนี้อยู่ที่การสังเกตของเรานะครับว่าเราจะต้องใช้ลึกขนาดใดดีนะครับพอเราเก็บไปนะครับพอเก็บหัวเขียงจากเมื่อกี้ที่มันเป็นตรงๆนะครับเราเก็บเว้าลงไปเล็กน้อยนะครับก็จะทำให้แผลเนี่ยเดินอมสวยขึ้นนะครับถามว่าทำไมเราไม่เก็บแผลตรงนี้ตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนเราต่อหัวเขียงนะครับของเขาก็คือความหมายของผมก็คือบริเวณที่เขาต่อหัวเขียงขึ้นมานะครับลักษณะแผลของเขาที่เดินหรือหัวเขียงที่เดินเข้ามาเนี่ยกับจังหวะของต้นไม้เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้ได้นะครับว่ายอดเขาจะขึ้นลักษณะไหนแผลควรจะเก็บแค่ไหนนะครับเมื่อไม้เราใกล้ๆได้หรือได้หัวเขียงแล้วเราตัดแล้วเนี่ยแล้วมาเก็บหัวเขียงแล้วให้แผลเดินก็ไม่ช้าเกินไปนะครับเพราะว่าแผลเขาก็ยังจะเดินต่อไปครับแล้วตรงนี้เราสามารถรู้จังหวะของต้นไม้ว่าเราควรจะเก็บให้เฉียงแค่ไหนเอียงแค่ไหนเก็บแค่ไหนถึงจะสวยนะครับรับกับยอดไม้นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่ผมรอเก็บตอนหลังนะครับแล้วก็เราจะพอรู้ด้วยว่าเปลือกของเปลือกไม้นะครับเขาหนาประมาณแค่ไหนเราต้องเก็บเผื่อแค่ไหนนะครับลักษณะที่ผมเก็บนะครับผมจะให้ด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะครับแล้วก็หัวเขียงของเราเนี่ยทางด้านหลังนี่จะสูงกว่าด้านนี้นิดนึงนะครับเวลาแผลอมไม้ทางนี้ก็จะดูโตกว่าทางด้านหน้าเล็กน้อยนะครับซึ่งจะทำให้ดูหัวเขียงมันเรียวขึ้นเล็กน้อยนะฮะในมุมมองของผมเองนะครับอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับบางท่านก็อาจเก็บเสมอกันหรือดูตามจังหวะต้นไม้นะฮะว่าเราจะเก็บแบบไหนนะครับอันนี้เป็นความชอบของแต่ละบุคคลนะครับผมจะเก็บทางนี้สูงกว่านิดนึงทางด้านหลังไม้นะครับเวลาอมทางด้านนี้ก็จะต่ำนิดนึงทางด้านนี้ก็จะสูงกว่าเล็กน้อยแค่นั้นนะครับไม่เยอะนะครับส่วนอันเนี้ยเราทำเป็นหัวเขียงไว้ตั้งใจว่าจะต่อเป็นหัวเขียงที่2ในอนาคตนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่สวยหรอกครับเพราะว่ามันโค้งมากเกินไปแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยคือบริเวณตาไม้และเป็นตาที่เราจะกำหนดจุดแตกในครั้งต่อไปในอนาคตนะครับอันนี้ก็จะเก็บอันนี้ไว้ก่อนนะครับเมื่อเราตัดบริเวณนี้ออกนะครับเขาจะแตกยอดใหม่เราก็ใช้ยอดใหม่เป็นหัวเขียงครั้งต่อไปนะครับก็มีตาไม้แน่ๆอยู่แล้วตรงนี้นะฮะอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับอย่าไปตัดชิดเหลือตาไม้เผื่อเอาไว้หัวเขียงยังใหญ่ไม่ได้ขนาดนะครับผมก็จะเลี้ยงไว้ก่อนนะครับแล้วก็เช่นเดิมครับผมก็จำเป็นต้องผูกยอดเอาไว้ก่อนซึ่งไม่น่าจะหักแล้วล่ะครับแต่ว่าเพื่อความแน่นอนนะฮะเราก็ผูกยอดเอาไว้อย่างเก่าก่อนประคองเอาไว้ก่อนนะครับยอดไม้นะครับถ้าเราจะให้ยอดไม้เนี่ยโตเร็วครับยอดไม้เขาต้องพุ่งขึ้นตรงไปหาแสงนะครับเนี้ยจะทำให้
กิ่งบริเวณนี้โตเร็วนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของต้นไม้นะครับผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับบริเวณนี้ก็จะได้นะครับให้หัวเขียงตรงนี้ใหญ่สักนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับให้ใหญ่ได้ครึ่งหนึ่งของหัวเขียงข้างล่างนะฮะแล้วก็ผมจะค่อยมาเบรกตั้งยอดตรงนี้นะครับซึ่งยอดนี้มีตาไม้แล้วนะฮะแต่มะสังเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือตาเป็นไม้ที่มีตาเยอะมากนะครับเราสามารถตัดตรงไหนเขาก็จะแตกตรงนั้นให้เรานะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของต้นมะสังนี่ก็เป็นการทำต้นไม้นะฮะเป็นการเบรกรากเก็บหัวเขียงแล้วก็เลี้ยงยอดนะครับอันนี้เป็นวิธีการสร้างบอนไซที่ใช้ได้กับทุกต้นนะครับเป็นหลักการเดียวกันนะครับวิธีการจะใกล้เคียงกันนะครับที่สร้างแต่ละต้นเนี่ยมีวิธีการจะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับใช้วิธีการนี้ได้กับไม้แทบทุกชนิดเลยนะครับที่เป็นพันไม้บ้านเรานะครับยกเว้นประเภทพวกสนนะฮะซึ่งสนเขาไม่จำเป็นต้องมาต่อเขียงกันอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เป็นวิธีทำไม้แบบสไตล์ไทยๆของเราครับท้ายคลิปครับไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ถ้าเรามีความพยายามมากพอไม่มีอะไรยากเกินเอื้อมถ้าเราฝึกฝนทุกวันสวัสดีครับ